มีตำนานหนึ่งจากสวีเดนค่ะเล่าว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งหลับยาวไปกว่า32ปีเต็มเหมือนเจ้าหญิงนิทราเวอร์ชั่นโหดที่ไม่หนีเจ้าชายมาปลุก หลายเว็บเล่าว่าเธอตื่นขึ้นมาในปี1963ด้วยนะคะฟังดูปริศนามากๆแต่ความจริงคือเรื่องนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่คนเล่ากันเลยครับไม่มีผู้หญิงชื่อสเวนโรกไม่มีการตื่นปี1963แต่มีคดีจริงที่ดังกว่าน่าฉงนกว่าและแปลกกว่ามากและผู้หญิงคนนั้นคือคาโรลินาอัลซันเจ้าของหนึ่งในคดีหลับยาวที่สุดที่ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์วันนี้ Zero to Know จะพาไปไขปริศนานี้แบบเข้าใจง่ายสนุกแต่เต็มไปด้วยหลักฐานค่ะหลายคนแชร์ว่าสเวนโรกหลับ32ปีแต่พอค้นจริงๆนักวิจัยบอกว่าไม่มีคนชื่อนี้ในเอกสารการแพทย์สวีเดนเลยครับต้นตอมาจากการอ่านคำสวีเดนผิดค่ะคำว่าโซเวสกันพอออกเนอร์ในภาษาสวีเดนแปลว่าหญิงผู้หลับแห่งเกาะโอกเนอร์บางคนอ่านเพี้ยนเป็นสเวนโรกกลายเป็นชื่อใหม่เฉยเลย แต่ตัวจริงมีชื่อว่าคาโรลินาออซันคาโรลินาโอซันและเรื่องของเธอน่าสนใจกว่าข่าวลือเยอะมากค่ะคาโรลินาอายุ14ปีค่ะอยู่บนเกาะเล็กๆชื่อโอกเนอร์กับครอบครัวที่เคร่งศาสนาและเชื่อไสยศาสตร์ค่อนข้างมากวันหนึ่งเธอบ่นปวดฟันแล้วก็ล้มบนพื้นน้ำแข็งจากนั้นแม่บอกให้ไปนอนพักแล้วเธอก็ไม่ตื่นขึ้นมาแบบคนปกติอีกเลยตั้งแต่ปี1876จนถึงปี1908รวมเวลา32ปี42วันฟังดูเหมือนตำนานแต่เป็นเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกจริงในสื่อสวีเดนยุคนั้นแม่ของเธอป้อนนมผสมน้ำตาลวันละ2 แก้วแต่สำหรับผู้ที่นอนนิ่งเป็น10 ปีร่างกายต้องการสารอาหารมากกว่านั้นมากแพทย์ยุคนี้บอกชัดเลยครับว่าถ้าคนเราไม่กินอาหารเพียงพอระบบเผาผลาญและภูมิคุ้มกันจะพังอย่างรวดเร็วอยู่ไม่100 ปีแน่นอนยิ่งในยุค1800ที่แพทย์ยังไม่ทันสมัยด้วยนะครับคนที่นอนนิ่งเป็นเดือนต้องมีแผลกดทับเกิดขึ้นแน่นอนแต่บันทึกบอกว่าคาโรลินาไม่มีแผลรุนแรงเลยนี่แหละครับจุดเริ่มต้นที่ทำให้นักแพทย์ตั้งคำถามว่าเธออาจไม่ได้อยู่ในสภาพไร้สติ100%อย่างที่เล่าต่อกันนี่แหละค่ะจุดพีคที่สุดถ้าใครนอนติดเตียงเป็นปีๆกล้ามเนื้อต้องรีบจนยืนไม่ได้แต่คาโรลินากลับลุกขึ้นมายืนเดินและเคลื่อนไหวได้แพทย์สมัยใหม่จึงสรุปว่าเธอไม่น่าจะอยู่ในโคม่าแบบกายภาพเลยครับแต่เป็นสภาวะที่ดูเหมือนหลับลึกมากกว่ายุคนั้นมีบันทึกว่าผมและเล็บของคาโรลินาเกือบไม่ยาวเลยในช่วง32ปีซึ่งทางวิทยาศาสตร์คือเป็นไปไม่ได้ครับ คำอธิบายเดียวคือมีคนคอยตัดให้น่าจะเป็นแม่ของเธอหมายความว่าเธอต้องมีช่วงที่ไม่หลับสนิทอยู่บ้างแน่นอนคนใช้ในบ้านเล่าว่าบางคืนได้ยินเสียงเธอพูดคุยกับแม่แต่พอคนอื่นเข้าไปดูเธอจะกลับไปในสภาพหลับลึกอีกครั้งทั้งหมดนี้เริ่มทำให้นักจิตแพทย์ในยุคต่อมามองเคสนี้ว่าไม่ใช่โคม่าแต่เป็นภาวะทางจิตใจที่ซับซ้อนมากแพทย์รุ่นใหม่วิเคราะห์ว่าคาโรลินาน่าจะอยู่ในภาวะคล้ายๆ Psychogenic Stupor Functional Neurological Disorder FND คือร่างกายดูเหมือนหลับแต่สมองยังรับรู้บางส่วนเป็นภาวะที่เกิดจากความเครียดหรือทรมาทางจิตใจไม่ใช่โคม่าจากความเสียหายทางสมองฟังดูเหมือนแกล้งไหมครับคำตอบคือไม่ใช่เลยนะครับคนที่อยู่ในภาวะนี้ไม่ได้ตั้งใจแต่เป็นการปกป้องตัวเองแบบลึกมากของจิตใต้สำนึกแม่ของคาโรลินาคือคนที่ดูแลเธอมาตลอด28ปีแรกแต่หลังแม่เสียชีวิตได้ประมาณ4ปีคาโรลินาก็ตื่นขึ้นมาทันทีในปี1908เหมือนกับว่ากลไกการปกป้องตัวเองของเธอผูกติดกับการมีอยู่ของแม่พอเสาหลักตรงนั้นหายไปจิตใจเธอจึงปล่อยวางและกลับมารับรู้โลกได้อีกครั้งมีผู้ป่วยบางรายในประวัติศาสตร์ที่อยู่ในภาวะโคม่าหรือภาวะผักถาวรนาน 20-40 ปีซึ่งเป็นกรณีที่แพทย์ยืนยันได้จริงและเกิดจากสาเหตุทางกายภาพเช่นอุบัติเหตุภาวะแทรกซ้อนจากโรคขาดออกซิเจนในสมองแต่เคสเหล่านั้นแตกต่างจากคาโรลินาโดยสิ้นเชิงเพราะมีกลไกทางการแพทย์รองรับหมดและผู้ป่วยได้รับการดูแลในโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องส่วนเคสของคาโรลินามีองค์ประกอบซับซ้อนทางสังคมวัฒนธรรมจิตใจและไม่ใช่โคม่าตามนิยามแพทย์ทำให้กลายเป็นหนึ่งในคดีที่ลึกลับที่สุดในยุโรปคดีนี้ไม่ได้สอนว่ามีคนหลับได้32ปีแบบปาฏิหาริย์
แต่สอนว่าจิตใจมนุษย์ซับซ้อนกว่าสิ่งที่เรามองเห็นมาก ความเครียด ความกลัว พื้นฐานครอบครัว บวกกับยุคสมัยที่ยังไม่เข้าใจสุขภาพจิตทำให้เรื่องจริงกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าต่อผิดมานานเป็น100 ปี ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปค่ะ